มีเพื่อนๆถามกันมาว่าผมหา Sound Effect จากที่ไหนที่จริงแล้วผมดาวน์โหลดจากแอปสีแดงครับหาของหลายๆช่องมารวมกันแล้วเอามาคัสใส่ Premiere Pro อีก1ทีจะทำให้สะดวกต่อการใช้งานครับในหลายๆคลิปผมจะชอบเปิดไทม์ไลน์เป็น2ช่องบ่อยๆซึ่งวิธีคัสซาวของผมจะค่อนข้างเน้นคล้ายๆกับช่อง Oddleman เพื่อที่เวลาตัดต่อช่องในเครือ Sound Effect จะได้ไม่หนีห่างกันมากครับ อาตมาว่ากดงื้องโมโหคือบ้า แล้วเพื่อนๆล่ะครับหา Sound Effect จากที่ไหนกันบ้างมาแชร์กันได้นะครับ